อากาศเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับบังคลาเทศฝนที่ตกตามฤดูกาลและพายุโซนร้อนโจมตีชายฝั่งจนเกิดน้ำท่วมแม่น้ำหลายสายทุกปี แต่เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นทั่วโลกบังคลาเทศต้องยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศและสู้เพื่อความอยู่รอด Godzilla Streaming ดูได้ทุกที่ทุกเวลาบนทีวี iOS และ Android